วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการด็อกเตอร์ชาแนลนะครับ DOCTI พบกับผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์ อนุพันธ์สว่างหรือว่าหมอเต้ยนะครับวันนี้พี่หมออยู่ในชุดผ่าตัดครับผมกำลังจะเข้าไปในห้องผ่าตัดห้องข้างๆนี้นะครับเคสวันนี้เป็นเคสที่น่าสนใจนะเกี่ยวข้องกับการดูดไขมันนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่การดูดไขมันธรรมดานะครับเป็นการนำไขมันกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งในการเติมเต็มส่วนของร่างกายเรานะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราทราบกันเนาะว่าการดูดไขมันเนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่อให้ดูตัวเล็กลงดูตัวผอมลงดูแบนดูมีเคิร์ฟมีสรีระเนาะไขมันเนี่ยเขาเอาไปทิ้งนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเอากลับมาใช้ประโยชน์ได้นอกจากจะเอาไปทำการเพาะเลี้ยงเพื่อสร้างสเต็มเซลล์แล้วที่พี่หมอพูดใน EP ที่แล้วนะครับเรายังสามารถเอามาฉีดเติมเต็มสรีระของเราให้ดูเต็มขึ้นดูอวบดูใหญ่ขึ้นได้นะครับซึ่งเคสของเราในวันนี้เป็นน้องผู้หญิงครับแล้วอยากมีแนวอกมีเคิร์ฟใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะเอาไขมันจากตรงนั้นตรงนี้ออกนะครับวันนี้ก็เลยตอบโจทย์เลยครับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวก็คือดูดขาดูดแขนให้ดูเล็กดูเรียวมีขาที่เล็กๆมีแขนที่เล็กๆแล้วเนี่ยเอาไขมันมาฉีดกลับเข้าไปในส่วนที่ไม่ค่อยมีเนื้อของตัวเองนะครับก็คือส่วนของหน้าอกนะครับเพื่อเพิ่มขนาดของคัพหน้าอกให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยเขาอยากได้ความเป็นธรรมชาติไม่อยากได้ซิลิโคนนะครับดังนั้นไขมันก็เป็นออปชันที่ดีเป็นตัวเลือกที่ดีของคนนี้เลยครับขั้นตอนแรกของการฉีดไขมันก็คือการดูดเก็บไขมันมาก่อนนะครับเริ่มต้นด้วยการใส่ยาชาเข้าไปในบริเวณที่เราจะทำการเก็บไขมันยาชานี้จะมีชื่อเรียกว่าทูเมเซนครับหลังจากทำการใส่น้ำยาทูเมสเซนเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้เครื่องเวเซอร์สมูทนะครับในการสลายพังผืดไปบางส่วนโดยใช้พลังงานในระดับต่ำๆเท่านั้นนะครับมิฉะนั้นแล้วความร้อนของเครื่องเวเซอร์สมูทเนี่ยอาจจะทำลายคุณภาพของไขมันที่ต้องการนำมาใช้ฉีดได้พอขึ้นชื่อว่าเป็นงานแก้แน่นอนครับพังผืดก็จะเหนียวมากการที่เราใช้เครื่องเวเซอร์สมูทก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการผ่าตัดให้กับพี่หมอได้มากเลยครับเราจะใช้เวลาในการสลายพังผืดแค่เพียงแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าคุณภาพของไขมันเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเลยในการที่ฉีดไขมันไปแล้วเนี่ยเซลล์ไขมันจะเกาะติดและก็เจริญเติบโตได้ดีในที่ใหม่ที่เราฉีดเข้าไปนะครับเมื่อทำการดูดเก็บไขมันแล้วพบว่าลักษณะของไขมันที่ออกมาเนี่ยเป็นเซลล์ไขมันตัวอ้วนๆกลมๆตัวใหญ่ๆมีสีค่อนข้างเหลืองออกไปถึงสีค่อนข้างขาวนะครับจะเป็นไขมันที่มีเนื้อไขมันค่อนข้างเยอะสามารถคาดเดาได้เลยว่าการฉีดเข้าไปเนี่ยน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยครับเหนียวมากเราสามารถดูดเก็บไขมันได้จากทุกส่วนของร่างกายนะครับไขมันที่ออกมาก็จะเข้าไปรวมอยู่ในถังเก็บไขมันที่เรียกว่าถังสเตอไรล์ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกเลยไขมันที่ออกมาจึงเรียกได้ว่ายังสะอาดอยู่และสามารถใช้ฉีดกลับเข้าไปในร่างกายได้เอาไว้ครับตอนนี้เก็บไขมันจากบริเวณส่วนงานแก้ของขาแล้วก็แขนรวมๆได้ประมาณ 1,700 ซีซีนะครับซึ่งก็ไขมันค่อนข้างดีเลยมันเป็นเห็นว่าเราจะเป็นก้อนสีเหลืองๆอ้วนๆเลยเนาะตรงนี้ถ้าฉีดเราก็จะติดดีเลย
เดี๋ยวจะทำการแยกใส่ไซลิงค์เล็กๆนะครับแล้วทำการฉีดเข้าไปในบริเวณของหน้าอกอันนี้คือหน้าอกก่อนฉีดไขมันนะครับจะเห็นว่าไม่มีเคิร์ฟเลยนะจะค่อนข้างแบนเรียบเลยก็ประมาณ น่าจะครับ AA หรือครับ A แค่นั้นนะครับเรียกได้ว่าพอนอนราบก็คือแบนเดี๋ยวเราจะฉีดเข้าไปประมาณข้างละประมาณ300 ซีซีอย่างน้อยนะครับแล้วดูว่าจะมีเรื่องของเนินอกขึ้นมาหัวแคนนูล่าที่ใช้ในการฉีดไขมันจะเป็นหัวบลันนะครับ ดังนั้นจะไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บเนื่องจากปลายไม่แหลมไม่คมจะไม่เกิดการตัดขาดไม่ทำให้เกิดการสูญเสียเลือดแต่อย่างใดครับใส่มันเข้าไปตอนนี้ฉีดเข้าไปข้างละ300 ซีซีแล้วนะครับจะเห็นว่ามีเนินขึ้นมาอย่างชัดเจนจากเดิมที่แบนราบเลยเนาะตอนนี้ก็จะมีโวลูมมีเคิร์ฟมีเนินอกขึ้นมาตรงนี้เปิดให้ดูไม่ได้นะ โอเคตอนนี้พี่หมอก็เขียนออเดอร์ให้คนไข้หลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปก็คือเคสนี้งานแก้ขาแล้วก็ดูดแขนเนาะไขมันเราก็ยังได้เกือบตั้ง 1,700 ซีซีแล้วเราก็เอาไขมันตัวนี้มาแยกเอาน้ำออกเอาไขมันล้วนๆอย่างที่เห็นว่ามันเป็นตัวอ้วนๆเหลืองๆเป็นไขมันที่คุณภาพดีมากเลยนะครับแล้วก็เอามาฉีดใส่หน้าอกต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับพี่หมอ expect ว่าถ้ามันยุบตัวลงเหลือประมาณ300หรือ350 ซีซีเนี่ยก็สวยนะครับอย่างที่เราเห็นในวิดีโอหลังการผ่าตัดเนี่ยจะเห็นว่าเนินอกเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับหน้าอกที่เราฉีดไขมันไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวสมานเองนะครับข้อดีของการฉีดไขมันก็คือมันไม่ต้องแบบผ่านช่วงของการพักฟื้นอะไรมากมายนะครับไม่เหมือนกับการเสริมหน้าอกโดยซิลิโคนเนื่องจากว่าต้องมีการพักกล้ามเนื้อพักบาดแผลเนาะแต่ฉีดไขมันคือเป็นรูเล็กๆแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยดังนั้นเนี่ยการพักฟื้นจะเร็วกว่ามากเลยข้อด้อยของการฉีดไขมันเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ซิลิโคนเสริมหน้าอกเนี่ยเราไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าเขาจะยุบตัวลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเรารู้จักเลือกไขมันที่มีคุณภาพดีเนี่ยไขมันที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมักจะติดและอยู่ดีมากๆเลยครับโอเคครับสำหรับ EP นี้พี่หมอจะจบเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่หมอด้วยครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย